อยากได้ชั่วโมงวิวเพิ่ม Sound Effect เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชั่วโมงวิวของเราเพิ่มได้ไงไปดูกันสวัสดีครับผมนายซินมาร่วมกันทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จด้วยหลักการง่ายๆที่ว่ารู้แล้วลุยแต่ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ใส่กระดิ่งกริ๊งๆกันด้วยวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Sound Effect ทำอย่างไรให้นะครับมียอดวิวเพิ่มยอดชั่วโมงเพิ่มแล้วก็อย่างที่บอกกันไว้แล้วนะครับว่า Sound Effect ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้คลิปเราดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับทำให้คลิปเราน่าติดตามมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้คนดูนั้นต่อเนื่องไปนะครับเพราะด้วยความสนุกความตื่นเต้นความเร้าใจหรือว่าความสยดสยองมีเสียงครางอลังการอะไรพวกนี้นะครับหรือทำให้เกิดความหวาดกลัวตื่นเต้นอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะครับนั่นแหละคือประสิทธิภาพของ Sound Effect นะครับและก็เป็นหนึ่งในข้อแนะนำของหลายๆยูทูบเบอร์นะครับว่าต้องมี Sound Effect ด้วยเป็นองค์ประกอบนะครับวันนี้เราทำคลิปอยู่คนเดียวใส่ Sound Effect เข้าไปก็จะทำให้ตื่นเต้นมากขึ้นนะครับก็ตามนี้ทีนี้นะครับในคลิปนี้ด้านล่างของเรานะครับก็จะมีลิงก์นะครับของ Sound Effect ที่ให้กันฟรีๆนะเดี๋ยวเราลองไปดาวน์โหลดและเอาไปใช้กันนะครับอย่างแรกก็ต้องบอกวิธีของการดาวน์โหลดไว้ด้วยเลยนะครับก็เมื่อเราเข้าไปในส่วนของดาวน์โหลดแล้วนะครับเราอย่างแรกเราต้องมีแอปของนะครับ Google Drive Google Drive นี่นะครับก็ต้องมีแอปของ Google Drive นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟล์ที่ผมใส่ไว้เนี่ยมันเป็นไฟล์.zip นะครับไฟล์.zip ฉะนั้นเวลาจะเอามาใช้เราอาจจะดาวน์โหลดแล้วมันอาจจะขึ้นว่านะครับอุปกรณ์นี้นะครับไฟล์ชนิดนี้อุปกรณ์ไม่รองรับนะครับฉะนั้นเราต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Astro Manage นะครับ Astro File Manage นะครับก็ผมก็ใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะครับเราก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับแล้วก็ทำตามนะครับกับคู่มือของการดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็เปิดไฟล์นะครับตามในคลิปของเรานะครับโอเคก็หลักการก็มีเท่านี้นะครับโอเคไปดูเลยง่ายๆครับก่อนอื่นเราก็ต้องมีแอปพลิเคชันของ Google Drive ก่อนนะครับเพื่อเอาไว้ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับเสร็จแล้วเรานอกจาก Google Drive แล้วเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่าการจัดการไฟล์ของ Astro นะครับไปดาวน์โหลดมาเลยพอดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเพราะแอปตัวนี้จะเป็นการแปลงไฟล์ของเราไม่งั้นไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับจาก Google Drive ซึ่งเป็นไฟล์ .zip มันจะขึ้นว่านะครับอุปกรณ์ไม่รองรับนะครับฉะนั้นเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มาด้วยนะครับเสร็จแล้วก็เข้าไปตามลิงก์นะครับของ Sound Effect ที่ผมได้ทำการแจกแล้วก็วางไว้อยู่ที่ Google Drive นะครับเข้าไปดาวน์โหลดกันเลยพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ไปเลือกที่ Astro File Manager นะครับพอเข้าไปดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้อนุญาตการเข้าถึงและการใช้งานนะครับไฟล์นั้นก็จะถูกดาวน์โหลดมาพอดาวน์โหลดมานะครับเราก็เจอไฟล์นะครับที่ชื่อว่า Sound Effect นะครับ.zip เรากดเข้าไปมันก็จะแคร็กไฟล์ออกมาให้เราเลือกตรงที่3จุดด้านบนพร้อมกับเลือก Select All นะเลือกไฟล์ทั้งหมดนะครับแล้วก็กดไปที่นะครับรูปซ้อนกันสี่เหลี่ยม2อันเนี่ยเขาเรียกว่า Copy กด Copy พอ Copy เสร็จแล้วนะครับก็เราก็กลับมาตรงรูปบ้านนะเลือกตรงรูปบ้านนะครับเพื่อจะกลับไปที่ส่วนกลางของแหล่งเก็บข้อมูลเราต่างๆนะครับคราวนี้เราก็ไปเลือกวางที่ไว้ในที่ที่เราต้องการได้เลยคราวนี้นะครับไฟล์ที่เราดึงมาทั้งหมดก็จะมาอยู่ในเครื่องเราแล้วใช้งานได้เลยครับก็ท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จด้วยหลักการง่ายๆที่ว่ารู้แล้วลุยขอบคุณครับส
วัสดีครับรู้แล้วลุยรู้แล้วลุยเอ้ยแม่งไฟดับโอเคมาแล้วโอเคแล้วก็ไฟดับซะแล้ว